Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, taas sa energy At higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And for today, yun, sabi na, mas mataas lalo yun. Episode number 9 na sa We Are series. So ito na nga tayo, no? So ano nga bang nangyari ng previous episode? It sounds like a confession daw kasi yung sinabi, 'di ba, ni Fum na maybe I am, o 'di ba? Yung mga ganung linyahan niya, syempre na baka daw naguhulug-hulugan lang, baka mamaya na-fall na pala talaga. Hindi ba? Also sa nakita nga natin, may mga naging rason pala si ano ba 'to, yung kapatid ni Pim, tama ba? Yung kapatid pala ni Fum, sorry. 'Di ba si Fang, ayun, yung kapatid ni Fum na si Fang, kung bakit nga ba nagustuhan niya rin itong si Tan, 'di ba? There are many reasons, like number one, funny, number two, feel at ease, nagkakapag-lighten up ng mood, 'di ba? So ganun daw talaga dapat. Pero sabi nga rin nung previous episode, liking someone doesn't need any or too much reasons. Totoo nga naman, hindi naman kailangan ng maramihang dahilan. Bakit mo nga ba minahal yung taong yun? Ang importante, nagmamahal ka lang din naman. At syempre, nahuhulog lang din naman ang iyong loob. Tao lang talaga hindi naman yung robot, diba? Kaya tayo na, tara na sa Antipolo, hindi joke lang. Tara na, magsimula na tayo. Ano po sa Antipolo tayo pupunta? Tara na, simulan na natin ang ating pagre-react. Ito na ho ang pagpapatuloy ng ating pagtutok. Ito po ang We Are series in 3, 2, ตัวละคร พฤติกรรม ส and ถานที่ 1. ห Let's น่วย play. งาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำ หรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไอคิวมันก็รู้แล้วว่ากูแกล้งจีบไอเต้ยอ่ะก็แผนเดิมได้ยังไงวะก็ไอคิวจะได้รู้หัวใจตัวเองไงกูว่าไอเรื่องรู้ใจตัวเองเนี่ยไอคิวมันรู้อยู่แล้วแหละแต่ไอเรื่องที่ต้องหนักใจและต้องคิดเนี่ยคือไอคิวมันจะยอมรับตัวเองหรือเปล่าแค่นั้นทุกคนเรามาจากค่ายอาสานะครับจะไปกาญจนบุรีกันใครมีหนังสืออยากบริจาคก็บริจาคได้นะครับน้องมึงจะไปค่ายกันวะไอปันนะดิเป็นแผนของมันที่จะให้ไอคิวไอเต้ยอยู่ด้วยกันอยู่กับพวกมึงแล้วมันสบายใจอ่ะอยากจะทำอะไรก็ทำได้อยากจะไร้สาระก็ไร้สาระอยากจะเป็นเด็กก็เป็นเด็กได้อันนี้เพื่อนกูนะชื่อคืนมาคนเดียวอ่ะเดี๋ยวมาแจมด้วยเวลาที่กูอยู่กับมึงอ่ะกูต้องคิดอะไรเยอะดีอ่ะอ๋อ Turotsky. โอ้ใช่ Nako, aabangan natin yung tinatawag nga na confession scene, 'di ba? Ito tayo. ทุกวันคือความทรงจำที่ดีเสมอไม่ว่าจะไปที่ใดแค่เดินอยู่ข้าง And also shout out din sa inyo ng mga nakatutok na dito lang yan sa NS Premier Reactions sa episode number 9 ng We Are series. So good evening and good morning wherever you are. Dito lang po yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. กำแพงปัญหาอีกมากมายไม่มีอะไรจะทำให้ฉันกลัวจากนี้เพราะขอแค่เพียงเรายังมีเราอยู่ด้วยกันตลอดวันขอแค่เพียงเรายังเคียงเราเท่านั้นที่สำคัญไม่มีวันไว้แม้เจอสิ่งใดก็ตามหากมีเธอจับมือฉันเท่านั้นพอแค่เรามีเรา Wow,
มา เดี๋ยวกูช่วย acts of service มึงนี่นะ ba มึงทิ้งกูไว้คนเดียวเลยนะ ทิ้งมึงไว้คนเดียวแล้วมึงดูตัวเองด้วยมึงเก็บของเยอะแยะกูก็ง่วงอะดิ ก็เสื้อผ้ากูเยอะ กูก็เลือกไม่ถูกดิ ยังไงใจขอโทษไหมหรือยังไงดีขอโทษน้องภูมิพิมเอ้าว่าไงมานานยังเพิ่งมาถึงเลยอะตื่นเต้นว่ะทำไมอะเพิ่งมาค่ายครั้งแรกเหรอก็เคยแต่รอบนี้ Nako, selos! Selos! แล้วมึงไปไหนกูไปด้วยอะขนาดนั้นเลยอ่ะไงเอ้ยพวกมึงถ้าเก็บกระเป๋า Binaliwala. ขึ้นรถได้เลยนะเว้ยไปขึ้นรถกัน Nako, selos! Selos! นี่มึงเก่ง Selos! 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 Kasi may natulog si Pon kaya. อ๋อได้ดิ Nako, isa pang selos point. Tinetesting ba ni ano? สหายนี้กูมานั่งกับกูเลยเชิญตากแดดไปมึงอ่ะ Oo. Akala ko magsasabi, "Uy, pare, upo!" Sorry. ไงเชนฮะไปนั่งไงเชนเชื่อเฮีย Mm. Nako. พี่ครับคนละครับไปเลยครับ Ang daming magseselos pala sa episode na to, no? Selos si Fum. Selos si Q. Oo. Tulog yung kumpare ni ano. Kumpare ni Pan. Ayun. Gising na.ของกูของมึงเอากระเป๋าก่อนนะพวกมึงค่อยไปเจอน้องพี่เต้ยก่อนแล้วกันครับ แล้วก็พี่เซนว่ะ Oo. แอดฟิวขอบคุณครับ Mhm. โคตรร้อนเลย Oo, tapos nag-polo-polo ka pa. Alam may polo ka na, may panloob ka pa, so sino kayong hindi mainitan? Ako init na init sa ganyan. Well, sabi nga natin, yung pag-init na ganyan, depende sa panahon yan. Oo, tuloy tayo sa kwento. Ito na, volunteering area na tayo. โอเคเฮ้ยพวกมึงเลือกเพลงที่ชอบไปเลย ส่วนเพื่อนที่เหลือกูให้นอนในห้องละแล้ว Sinong pipiliin ni Pim? เฮ้ยมาลองข้างเงียมาข้างกันเลย Nako, walang personalan ha. Walang personalan ha. ทำไมมันเอาอย่างเงี้ย ทำไม ก็ไอ้ปันบอกว่านอนไหนก็ได้ หรือว่ามึงแปะป้ายชื่อติดไว้เหรอ Oo เฮ้ย nga. พวกมึงทำไมแล้วอ่ะเจอกันที่ลานหน้าโรงเรียนเลยไปเฮ้ยเชนพิมพ์แทนพวกมึงอย่าลืมนะเว้ยว่านอกจากค่ายอาสามันมีภารกิจอื่นต้องทำด้วยมึงยังให้กูจีบไอ้เต้ยอยู่เหรอวะคิวมันโกรธไอ้เต้ยอยู่นะเว้ยแต่ว่าก็ไอ้คิวมันยังไม่รู้ความรู้สึกตัวเองไงเราก็ต้องทำให้มันแสดงออกมาดีกว่า So that's the mission din pala talaga. Very good idea. เสร็จแล้วคุณครูครับคุณค่ะครับ ถ่ายรูปหน่อยครับครับ โอเคครับ ครับ โอเคน้องๆพวกพี่มาทำค่ายอาสากัน2 วันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเล่นเกมกัน แล้วหลังเลิกเรียนจะมีพี่มาสอนศิลปะด้วย หวังว่าน้องๆทุกคนจะได้ความทรงจำดีๆกลับไปนะครับ
ทุกคนพร้อมเล่นเกมกันหรือยังพร้อมแล้วลุกขึ้นมาเลย Eh, nako, ito na nga. Ano ba yun? Natalo pa ng bata. Ôi,อะไรวะแม่กูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน น้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา ไม่สนว่าใครอื่นใดที่ไหนต้อง Hoy, ใจ may bata kayong kalaro, hindi lang kayong kalaro niyan ha. Hindi kayo lang naglalaro sa isa't isa ha. กายเท่านั้นฉันก็พอแล้วจะเธอจะเผชิญ Gusto ko mapanood tuloy yung behind the scenes nito, kung paano naging masaya tong volunteering camp na scene na ito. 'Di ba? เอ้าไม่ช่วยอ่ะ อะไรไม่ช่วยดินั่นโดนเหี้ยแล้วไม่ช่วยกู Nako! Ay, Selos 101. อันนี้อะไรช่วยแล้วเหรอไม่ช่วยกูได้ไหมงั้นมึงโดนไปนะ Nako! ที่สำคัญไม่มีวันไว้แม้เจอสิ่งใดก็ตามหากมีเธอทำให้ฉันเท่านั้นพอแค่เรามีเรา Nakakatuwa silang panoorin 'no, playing with the kids. Kasi ako din na-experience ko din 'yun sa mga nung one time na parang nakikipaglaro sa mga bata. I remember that ano nga ba 'to, yung parang I forgot that event pero dun lang din sa San Pablo nangyari 'yun, eh. Oo, kasi siyempre San Pablo based yung school kaya kailangan San Pablo based ka rin pupunta. Hindi ka pa 'di ba hindi ka puwedeng pumunta kung saan-saang lugar. Kung alam niyo yung sa San Pablo, may mga 'di ba may mga orphanage, pero ito kasing setup na ito sa school ito. So, I appreciate that story, yung story diyan sa kuwentong 'yan. So, เดินเลยเดิน parang ang redundant ko 'no, story diyan sa kuwentong 'yan. Oo, diyan sa point na 'yan, 'di ba? So, let's continue the story. ฝากกันนะคุยกับพิมพ์ได้จ้ะมาเลยเข้ามาสวัสดีครับนั่งเลยอ่ะสวัสดีครับทุกคนผมพี่พิมพ์นะ วันนี้จะเป็นครูสอนวาดรูปทุกคนนะครับ ใครอยากวาดรูปส่งเสียงออกมาหน่อยนะทุกคนมี3ตัวเลือกนะครับวาดตามนี้นะครับ พี่ครับผมอยากระบายสีปลาวาฬพี่วาดรูปปลาวาฬให้หน่อยสิ Pawana. Oh, ano, paano i-drawing ang whale? Tingnan natin ha. Paano iguhit ang pating, Wala yung 'di ba? Nice art, ให้พี่ friend. วาดปลาวาฬผมอยากระบายสีปลาวาฬ เหรอครับอยากวาดปลาวาฬเหรอให้กูช่วยไหม Nako, hindi na-impress. ปลาวาฬเหรอมาเดี๋ยวกูวาดให้ Nako. ขอบคุณครับ นานๆได้มาสอนเด็กวาดรูปง่ายๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน อยู่แต่มออะวาดแต่อะไรก็ไม่รู้ จริงไม่ได้ทำอะไรง่ายๆแบบนี้นานละแต่ก็ดีนะมีความสุขดี แล้วมึงเรียนเอกอะไรอ่ะ เอกเพนน่ะ เหรอเจ๋งอ่ะแล้วทำไมถึงเรียนเอกอะ ก็ชอบแบบคือจริงๆ Hoy, วาดด้วย mamaya na yung daldalan yung dalawa, Kluan. Oo. หัวไงดิอะไร Yung bata napapansin nung bata. Sumide-eye yung bata eh. ครูพี่พิมพ์ครับ ครับเดี๋ยวมา สอนวาดรูปสิงโตหน่อยครับ สิงโตเหรอได้สิจะไปอยากวาดสิงโตอ่ะ
ก็พี่คนนี้บอกว่า ถ้าทำให้คนที่คุณเลือกไปกับพี่คนนั้น จะให้ช็อกโกแลตครับ Diyos ko! Ang bata, hindi nagsisinungaling. นี่มันพูดแบบนั้นเหรอ ครับ Nako! ได้สิไม่ใช่ว่า Oh no! Ang bata, hindi nagsisinungaling yan. Naglag na naman yung takip ng ballpen ko. Nako. เอาเหมือนนี่เลยดิ Nakakainis. เอาหน้ามานี่ดิเฮียซ้ำเหงื่อให้ Nako. Nakakainis tong part 1, ano. Sabi sa inyo, may mga bata talaga na hindi ka pwede magsinungaling talaga eh. 'Di ba, even to the certain extent na na kahit sabihin mo yung alam mo yung sinasabi lagi ng mga matatanda sa mga bata, "Uy, wag mo sabihin yan ng ganito, ha." Yung parang sinasabi na, yung parang pinapabulong lang na, "Uy, wag mo sabihin kay ganito na pinapagawa ko sa ito, ha." Pag ito sinabi mo, kurot ka sa akin. Kurot gamit nail cutter. Yung mga ganun, 'di ba? Yung ang pangkurot ko sa'yo, nail cutter, sige. Sige kang bata ka. Pag sinabi. Di ba? Di ba? Pag sa Pilipinas yan, ako, sasabihin, huwag mo sasabihin yan sa tiyahin mo, ha? Pag ito nalaman ko sa tiyahin mo na sinabi mo sa kanya, naku, kukurutin kita ng 20, pinong-pino pa. Di ba? Minsan offensive din. Di ba? Pero sabi nga natin, ang bata hindi nagsisinungaling. Pero yun nga, we just learned from this story din na nagseselos nga talaga. At ang purpose din talaga ng mission na ito ay para kay Q, 'di ba? Na malaman yung totoo, yung feelings niya talaga kasi in the midst of this confusion, sabihin man natin na ito yung nasa kalagitnaan ng pagiging confused sa story na ito. Masasabi rin naman natin na ang pinakalaban talaga dito nasa puso talaga ni Q. Magseselos ba siya o kaya pahihirapan ba niya yung sarili niya na tiisin lang yung isang bagay, 'di ba? Siguro naman hindi. 'Di ba? Kaya pagpatuloy na natin agad-agad ang kwento. Ito na ho ang ikalawang bahagi ng ating pagtutok sa episode number 9. And 3, 2, and 1, let's play. It's painting time. แล้วมันต้องเริ่มทางไงอ่ะพี่คิว มึงก็ค่อยเอาแปรงจุ่มสีแล้วก็ทา แต่ไม่ต้องชุ่มมากนะ โอเค ร้อนเหรอเต้ย เต้ยไม่คิดว่าอากาศมันจะร้อนขนาดนี้อ่ะ งั้นเดี๋ยวเฮียไปเอาน้ำมาให้นะ เต้ยไหมเนี่ยเพื่อนกูร้อนเหมือนกัน กูเอามาให้แมวน้ำป่ะน้อง Nako. Mukhang เหมือนว่า mangangamoy เชนจิมัน silos. ติดแล้วนี่ แล้วมาบอกให้กูเป็นเหมือนเดิม ใครจะไปทนได้วะ Mm. เมื่อกี้พี่คิวพูดว่าอะไรนะ Oo nga, ano sinabi niya? Wait lang. It seems. ดูเหมือนว่าไอเชนจิมันติดแล้วนี่ Okay. แล้วมาบอกให้กูเป็นเหมือนเดิม ใครจะไปทนได้วะ Mhm. เมื่อกี้พี่คิวพูดว่าอะไรนะ Kasi hindi kanya naintindihan. Ang ganda ng sinabi niya, tas hindi pala naintindihan. Mm. เต้ยน้ำขอบคุณครับ เฮ้ย เอาหน้ามานี่ดิเฮียซ้ำเหงื่อให้
Nako. กูไปทำเงินก่อนนะ Oo. พี่รหัสเนี่ยอ่านออกง่ายมากชัดเจนมาก Basang-basa mo na kung siya nagseselos eh. Kasi yung itsura niya kanina nasan yun? Ayan no. Mababasa mong seloso siya. Mababasa mong seloso siya talaga. Sa totoo lang, Inday. O, tuloy tayo sa kwento. Mhm. ช่วยลูกมาสอนหน่อยดิ ดูท่าใส่มีดมึงดิ มาในมิก ว่าไง เลิกเล่นแล้วมาช่วยกู มีอะไรหรอโอ้นี่กำลังช่วย Pag kumpare nga. Ayan. ตบหน้ากูดิ มีอะไรให้มาช่วยเป่า อืมเอาเส้นไปลวกเขาหน่อย ได้เลย แต่ขอกำลังใจก่อน ได้ปะ Okay, tapos na. แทนอะไร Di ba? Biglang hali. Oh, yeah. มานี่โอ้ยเว้ยมานี่เร็วๆ โอ้ยอะไรครับ ไปเอามะเขือเทศไปหั่นให้หน่อย หั่นเป็นแว่นนะ หั่นเป็นแว่นแค่นี้ทำได้ใช่ปะจิ๊บอยู่แล้ว รอดูแล้วกัน ไม่เอามีเลือดนะ เว้ย มีโอ้มึงดู Kaya mo yan. รอดูเลย กูว่ากูน่าจะดูไม่ผิดอ่ะ รอดูเลย Let's wait and see. อันนี้ยิ่งง่ายเลยเดี๋ยวมึงดูนะ ขอซ้อมมะเขือเทศดิ Oh, hindi. Ketchup ang hinihingi. Napakahayop. อะไรของมึงวะ กูมึงทำผิดแล้วไม่ใช่แล้วถูกแล้ว มึงเชื่อกูเถอะ เดี๋ยว Nako. มาทำแทนหน่อย เดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อน เอ้า เร็ว มันใช่ มันดูมีความแบบผิดได้ยังไง ๆไม่ใช่มันองศาหันมึงผิดหรือเปล่า มีอะไรวะ Nako. ทำไมนานจัง กูทำเสร็จ No. แล้วแล้วมันบอก Oh, galit na. ทำเชี่ยอะไรเนี่ย ไม่หันมันยังไม่ มา Hindi raw ไม่ glasses. ใช่แบบนี้มันต้องแว่นแบบกรอบเหลี่ยมกรอบเหลี่ยมไม่ใช่กรอบเหลี่ยมอ่ะใช่ไหมข้าวฟ่างหวายอะเนี่ยเป็นแว่นเนี่ยก็ทำได้นี่อ๋อมันหอมอ่ะ นี่มันหอมไง แล้วมันต่างกันยังไงเฮ้ยนี่ก็แว่น นี่ก็แว่นแต่มะเขือ ตอนนี้ก็ไม่ได้หั่นเป็นแว่น Sasakit ang ulo mo sa dalawang to talaga eh. Nako. Nakakainis. Ang utos, gayatin ng pabilog. Di ba gayatin? Tapos dapat maging bilog yung shape. Hindi sinabing magmukhang salamin. Nakakainis. Diyos ko. Naku, may suhol. May suhol! มันเข้าเสร็จแล้วมันเข้าเลยโคตรร้อนเลยอ่ะแม่งไม่น่าใส่เลยตัวเนี้ย เฮ้ย เราได้เอาช็อกโกแลตกันมาเปล่าวะ ช็อกโกแลตเหรอมึงถามทำไมวะ Naku, binigay na sa bata. ไอ้ปันทำไมอาหารค่ายอาสามันหรูยังวะ แน่นอนดิวะเชิญรับประทานอาหารฝีมือกูเว้ย โถฝีมือมึงบ้าอะไรฝีมือแฟนกูต่างหากเว้ย กูก็ช่วยป่ะ ฟังนะผมเข้าไปด้วย มันก็ทำเป็นแค่เมนูเดียวแหละ มันเอาไว้มัดใจสุดที่รักมันอ่ะ Basta. ไม่ต้องนัดไม่หนูไม่แบ่งเลยถูกต้องครับที่รัก แต่กูอยากกินข้าวเส้นมันไม่อิ่มเว้ย ก็มึงให้กูเป็นคนรับหน้าที่นี้เอง แดกได้ก็แดกไม่ได้มึงก็ไปทำเอง เอ้า Nako. อะไรวะ ปกติก็เป็นแบบนี้แหละ
อย่าตกใจนะขึ้น ไม่เป็นไรเว้ยกูว่าพวกมึงตลกดีอ่ะ ขึ้น แล้วมึงมาค่ายทำไมวะ เพื่อนมึงก็ไม่ได้ตามมาด้วย หรือว่ามึงตามไม่พิมพ์มาแน่หรือว่ามึงจะจีบเพื่อนกูปะเนี่ย Naku! Naku! Naku, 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 naku. งั้นมั้ง What? เฮ้ยหมายถึงเรื่องไหนเนี่ย เรื่องที่ตามให้พิมพ์มาหรือว่า เรื่องที่จะจีบให้พิมพ์เหรอ อันนี้ก็ขอไม่ตอบแล้วกัน Oh. มึงยืนไปเงียบๆเลยไป Ayan. Nasabihan ka ng jowa mo tuloy. Pabo. Yung totoo, nanliligaw ka ba? O ano? Di ba? มาเดี๋ยวกูช่วย ล้างจานเป็นเหรอ ก็แค่ล้างจานปะ งั้นต้องไปทำแล้วกัน May kasamang banlaw din yan. Nambabasa siya eh. ภูมิอะไรเนี่ยไอ้ภูมิอะไรอย่างเงี้ย Oh, nag-aksaya ka ng tubig. เดี๋ยวไปหมดแล้วเนี่ยเพื่อนดูกางเกงมึงดิมึงไปอาบน้ำเถอะ แต่มึงก็เปียกปะ เดี๋ยวกูล้างเองพิมพ์มาเปลี่ยนเสื้อเถอะเดี๋ยวไม่สบายเอา ก็เพราะกูเปียกเนี่ยแหละจะทำให้เสร็จเนี่ยเหลือแค่นิดเดียวเอง เฮ้ยกูล้างแน่งจริง เดี๋ยวกูช่วยเอง ช่วยเองเดี๋ยวกูทำเอง Hindi. Sabay, wait lang, nagtatalo pa kayo eh. Pwede naman kayo magsabay na lang sanang pumunta ng shower. Diba? Pwede yun. O, diba? Tuloy tayo. เนี่ยมึงทำกันให้หมดเลยจะได้รีบเสร็จ Sige ha, paunahan yan ha. Uy, walang basaan ha. Walang personalan. Ano ba? Nakakainis si Fium. Si Fium, tuloy na sabi ko si Fium. Oh, nagkakaunahan. Wait nga. มึงไปอาบก่อนดิ มึงเข้าไปก่อนเลย มึงก่อนเลย กูให้แล้วไง มึงก่อนดิ กูเห็นมึงรีบไม่ใช่เหรอ กูเสียสละให้ ตามสบายเลย ให้กูให้ มึงจะเกี่ยงอะไรกันนักหนาเนี่ย ห้องน้ำก็มีตั้งหลายห้อง ก็เข้าไปทั้งคู่สิเอาคิวมา Yan, kasi.กูชอบพิมพ์ Tapos. แล้วบอกกูทำไม ก็ตรงอยากรู้ Paglaban mo din. Di ba may gusto ka? Natahimik ka. ไอ้แทนสรุปจะเล่าได้ยัง ก็เรื่องมึงกับฟ้างไง ที่มาที่ไปอะไรยังไง กูเคยเจอฟ้างตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วอ่ะ Wow! Ano yun? Ay, may backstory! ยิงทางมึงอยู่ไง Ayun lang. Nakakainis. Oo. Pero in fairness ha, oo, yung pag-amin na I like, yung sinabi ni Clun, 'di ba, na I like, ano sinabi niya? I like Tim, 'di ba? It is the answer to ay, lalala. Hala, may napindot ako. Sorry po. Oo, may napindot kasi ako sa aking ano. So, yun. How can I say? Nasaan ba ako? Ayun. So, okay. So, yun yung naging sagot nga doon sa dalawang tanong lang, di ba? Kung hitting or following o sinusundan lang ba or alam mo yun, sinusundan ba or nagugustuhan? Di ba? Kaya siya napunta ng volunteering camp. Ang sagot, yun na. Nakita na natin. At narinig na rin natin, di ba? Nagugustuhan nga niya. Di ba? Pero ang tanong, saan nga ba nagmula yung pagkagusto niya? Di ba? Pero ito na tayo.
maiba na tayo ng kwento dahil dedire-diretso na natin kaagad-agad ang kwento. Dito lang yan sa episode number 9. Part number 3 na tayo kaya in 3, 2, and 1. Let's play. Here we go.ไอ้แทน ยังไงสิสรุปจะเล่าได้ยังเล่าอะไร เอ้า ก็เรื่องมึงกับฟ้างไง ที่มาที่ไปอะไรยังไง โอ้โห Ayan. Ang bilis. กูคงต้องเล่าแล้วสิอ้าวอยากรู้อะไร แล้วพวกมึงไปคบกันยังไง ตอนไหน กูเคยเจอฟ้างตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วอ่ะพวกมึงจำได้ปะงานบอลระหว่างโรงเรียนอ่ะฟ้างมันเป็นเฮดเชียร์เว้ย เฮ้ย ประธานเชียร์มึงอยู่ไหนอะ มึงมีตาปะล่ะ ถ้ามึงไม่เห็น กูก็ไม่เห็นเหมือนกัน นี่มึงกวนตีนกูใช่ปะ Nako. Anong nangyari? Wait lang. Wow! Sinapak niya. นี่ทำไมอะ Nagkasapakan. กวนตีนมึงอะกูถามดีๆปะมึงเก่าเหรอ มาดิมาตีเก่าเหรอมากวนตีนกูดิ ได้ดิ มาดิเอามาละ เชียวนะ มึงเนี่ยนะต่อยฟ้าง ดิ มึงคิดดูนะเว้ย ตอนนั้นอ่ะ อือ ทั้ หื ง อ นักบอลโรงเรียนทั้งกองเชียร์แม่งอยู่กันเต็มสนามไปหมด แล้วฟ้างอ่ะ มันเดินมาคนเดียวเว้ย ไม่มีเพื่อนเลยสักคน กูเสียหน้าไม่ได้ กูเลยต่อยแม่งคืนเลยซัดกันปาก โอ้ แพ้สารลักสุดๆ นี่มันใช่ตอนที่มึงเป็นนักบอลตัวแทนโรงเรียนปะก็ดิ แล้วมันใช่ตอนที่มึงบอกว่ามึงรถล้มแล้วเจ็บปากปะก็ดิ อืม อย่าโกรธมึงนะเว้ย ก็ไม่กล้าบอกพวกมึงอ่ะ ก็ตอนนั้นพวกมึงบอกกูว่าถ้ากูมีเรื่องชกต่อยอีกพวกมึงจะตัดเพื่อนตัดฝูงกูอ่ะ โอ้ย เสียแรงกูจริงๆ ที่นั่งทำแผลให้มึง หาข้าวหาน้ำหายาหานู่นนี่นั่นให้มึงตรงนี้ปล่อยมึงตายดีกว่า เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว Nako. แล้วไงต่อเล่าต่อดิ แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะ กูก็ได้รู้จักกับไอ้ภูมิเพราะกูไปมีเรื่องกับฟ้างนี่แหละ แล้วก็กูก็มีเรื่องกับมันมาเรื่อยๆอ่ะ อืม จนมีอยู่ครั้งหนึ่งเว้ย Nako. ไปเลยเร็วไปพาไปเดินเร็วไปเร็วSo this was during high school. Talaga naman. Nagka-holding hands. My gosh. So napatrobol yung magkapatid.พวกมันไปแล้ว แล้วนี่มึงมาช่วยพวกกูทำไมเนี่ย กูเห็นพวกมึงโดนลุมอ่ะ กูแค่ไม่ชอบหมาหมูเฉย
เดี๋ยว แล้วมึงไม่คิดว่าทำแผลหน่อยเหรอ มันเจ็บไหมนะ เจ็บเอาเรื่องอยู่อะ มองอะไร อืม อยากให้กูทำให้ได้ไงป่าเขาหน่อย Si Boy Angas pa to, ha? Boy Angas ito, ha? มีต้องแก้มอีกไหวปะ ได้อยู่ Sige, sige. Panindigan mo yung desisyon mo, ha? เห็นแล้วหงุดหงิดว่ะ มากูทำให้ผ่านมา โอ้ย วนเมื่อกี้ยังเห็นซ่าอยู่เลยผีนิ่มว่ะโอ้ยขอแล้วเนี่ยโอ้ยเจ็บปะล่ะ Ay, grabe! 'Buwisit ala, mas masakit 'yan. 'Di ba? Nakakainis. Alam mo yung sugat pero diniin mo talaga dun yung ano, yung parang cotton, yung parang ewan ko, isn't it cotton buds ba? Yung taray 'no? Hindi na nun tas biglang sakit. จังหวะตกหลุมรักเป็นแบบนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอใช่แล้วก็ต่อยเธอทุยไม่ใช่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกเว้ยคือตอนนั้นอ่ะ Mhm. กูก็เห็นมันเป็นแค่เพื่อนคนนึงนั่นแหละแล้วมึงชอบมันตอนไหนวะก็ไม่รู้ดิ กูไม่รู้ว่ากูชอบมันตอนไหนอ่ะ แต่พอกูมาดูอีกทีนึง Mhm. กูก็มองแค่มันมาตลอดเลยอ่ะ แล้วกูทำอะไรนะ Hmm. กูก็คิดถึงมันอยู่คนเดียวเลยแต่กูเครียดมากนะเว้ยพวกมึง กูโคตรสับสนที่ผายเลยตอนนั้นอ่ะ ทำไมวะ ก็กูเคยชอบเพื่อนสนิทคนนึงอะเดแล้วกูก็รู้นะเว้ยว่ามันเป็นไปไม่ได้อ่ะ กูแม่งอยากบอกชอบมันชิบหาย แต่ความเป็นไม่ได้แม่งก็เท่ากับศูนย์อ่ะ อืม แล้วไม่อยู่ๆมาครั้งแรกแบบนี้ฮะ อืม คือ Parang ตอนแรกกู interrogation ว่าจะตัด talaga ใจ 'no? แล้วอะแต่มึงเคยได้ยินปะคำว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุอะโอ้ยเฮียตอนนั้นกูเหมือนคนโดนของอะมึงคิดดูนะ กูเดินกูทำอะไรกูจะไปไหนกูก็คิดถึงหน้ามัน ขนาดกูสั่งพิซซ่ากูยังสั่งไปหน้าฟากเลยมึงจริง กูไม่รู้จะทำไง กูเลย เดินหน้าจีบมันแม่งเลย Mhm. แต่เอาจริงๆนะเว้ยทุกวันเนี้ยกูไม่อยากเชื่อตัวเองเลยว่ากูได้คู่กับฟางอะแม่งกูเหมันถูกรางวัลที่ 1กับมึง Gano'n daw Ay, talaga kasi ginagawa ko kapag talaga ba? gustong-gusto mo yung tao, 'di เพื่อน ba? ก็ชอบกูเหมือนกันเว้ยแต่แม่งทำฟอร์มจัดให้กูจีบก่อนโธ่กูก็เครียดตั้งนานว่าจะชอบกูหรือเปล่าว่าแล้วล่วง มึงถึงหลงไปขนาดนี้ใช่ไหม เออดิตอนนี้นะกูก็จะโอนบ้านโอนรถโอนที่ดินโอนคอนโดโอนทุกอย่างเป็นชื่อฟ้าไปหมด Uy, wag lahat. ถือว่าไม่ปกติทำอะไรอยู่วะ มันนินทามึงอยู่ไง มึงถามว่าอะไรโอ้พูดอย่างนี้เดี๋ยวที่รักกูเข้าใจผิดหมด คือเขาอะกำลังอธิบายให้เพื่อนๆฟังครับ ว่าเขาอะคบกับที่รักได้ยังไงครับ มึงนี่ก็ลายเหมือนกันนะเว้ยต้มเพื่อนกูจะเปื่อยเลย เป็นหมูตุ๋นเลยก็กูรู้อยู่แล้วไง ว่ายังไงมันก็ชอบกูไม่เป็นไรหรอกที่รักของเขาเก่งที่สุดเลย ไปไหนไม่ได้แล้ว อะไรเนี่ย ช้าดี Ayun, ไอ้เบ๊ aray, aray. ไม่เป็นไรที่รักดูแลเขาอยู่เสมอ
Hindi ako yung chin mo. Buisit mang asar si Pan. Ay, nako. Ewan ko ba sa inyo, guys. Him ยังไม่นอนเหรอ ยังอ่ะยังไม่ง่วง แล้วมึงอ่ะไม่นอนอ่ะ นอนไม่หลับอ่ะอาจจะเพราะแปลกที่มั้งมึงรู้ปะว่ากูไม่เคยเจอคนเหมือนมึงเลยนะเว้ย ผู้หญิงนี้หมายความว่าไงฮะ แปลกๆนะ ไม่ใช่ความหมายไม่ดีนะ คือเหมือนมึงแม่งมีความสุขอยู่รอบตัว อืม บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ะ แต่สัมผัสได้อะว่ามึงเป็นคนใจดี อยู่ใกล้แล้วรู้สึกดีไปด้วยเลย ไม่พูดงั้นนะเพิ่งเจอกันไม่กี่ครั้งเองไม่ใช่เหรอ นั่นดิแต่กูรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะเว้ย อือหือ มึงแม่งแผ่รังสีความสุขได้มั้ง แผน Taray, radiate. มองกูไปเลยฮะไม่ใช่ประหลาดอ่ะ Radiation Yeah. pala siya. ไม่เห็น Mm. Nako, it's another Celos mode. ขอบคุณมากนะ Aw. Hindi ka pa kasi nagfa-first move eh. มึง Malay mo he's แข่ง waiting. ช้าแข่งกูวะ มึงเล่นให้ดูกันลองดูดิ เป็นไง กูว่านะ นานๆทีได้ทำตัวแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเว้ย เหมือนได้วาดรูปให้เด็กอะนะ สนุกดีอ่ะ ก็สนุกดี Hmm. ไม่ได้กลับไปเล่นอะไรแบบนี้เป็นเด็กเหมือนกัน เป็นไงสนุกปะ ก็ผ่อนคลายดี Hmm.ไม่นอนเหรอ ถ้ามึงรู้สึกอะไรอ่ะ มึงก็แสดงออกไปเถอะ เดี๋ยวมีคนมาตัดหน้าไปกูไม่รู้ด้วยนะเว้ย เป็นไรอ่ะกูทำอะไรมึงโกรธปะเนี่ยทำอะไรวะกล่อมมึงเนี่ย Exciting tong final part. Oo, kasi mas makikita natin yung value nung dalawa, ano. Mas makikita natin kung paano nga ba nila i-value yung isa't isa dito. Siguro lang. Kasi sa totoo lang guys, dito sa part number 2 ng buong episode na ito, do sa previous part na yun, no. Nasaksihan natin kung paano yung nangyaring pag-amin kay na sinabi rin niya mismo kay ano, 'di ba, kay Fum, 'di ba? Pero sa totoo lang kasi hindi pa siya ito baka kasi baka ma-misunderstand kasi baka magkaroon ng misunderstanding, 'di ba? Hindi pa siya umaamin eh. Hindi pa niya nagagawang aminin 'yun and yung mga sinasabi nga parang strange questions lang 'yun eh. 'Di ba? Iba pa talaga yung friends na friendly questioning or friendly questions, 'di ba? Yung mga ganitong mga bagay na kailangan mapag-usapan, 'di ba? Ang ibang-iba pa ito. Tingnan natin kung ano magiging conversation nila kaya ipapagpatuloy na natin ang kwento. Dito lang 'yan sa part number 4 in 3, 2, and 1. Let's play.
Kasi 'di ba naramdaman ni Beer yung selos, 'di ba? Yung selos ni ano 'di ba?มึงชอบไอ้พีมใช่ไหมมึงไม่ได้ดูออกยากขนาดนั้นไอ้ภูมิกูเป็นเพื่อนมึงตั้งกี่ปีละ Oo nga. อะไรกวนใจมึงอยู่วะ At alalahanin natin, na sa buong kuwentong ito mas una silang naging magkaibigan kaysa kay Pim. 'Di ba? Si Pim hmm, basta in the middle of siguro mga episode 3 to 8, 'di ba? Dun pa lang sila naging magkaibigan, 'di ba? จริงๆแล้วอ่ะกลัวพีมมีข้อตกลงกันไว้ย Hmm, ต naku อน ito นั้นที่ na. พีมมีเรื่องกับกูอ่ะกูยื่นข้อเสนอให้มันเป็นเบสกู เบ้เหรอมึงไม่เห็นเคยบอกพวกกูเรื่องนี้เลย Hindi niya talaga พีมมันไม่อยากให้บ magagawang อกใครอ่ะ sabihin yun. และอีกอย่างนะเว้ยตอนนั้นกูก็กะจะแกล้งมันเล่นๆด้วย แกล้งไปแกล้งมา อยู่เล่นไปก็เลยชอบกันเลยว่างั้น กูก็ไม่รู้อ่ะ แต่เอาจริงนะกูชอบนะที่ไอพีมมันเข้ามาในชีวิตมึงเหมือนมันทำให้มึงดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะช่วงนี้ถ้ามึงรู้สึกอะไรอ่ะมึงก็แสดงออกไปเถอะ ถ้ามึงช้าเดี๋ยวเป็นคนมาตัดหน้าไปกูไม่รู้ด้วยนะเว้ยมึงก็ได้ยินแล้วไงขึ้นอ่ะ Totoo. ไอ้ขึ้นมาบอกกูอ่ะว่ามันชอบไอ้พีม เชี่ยแม่งกล้าดีว่ะ A very bold person siya, eh. แต่ถ้ามึงอยาก Kaya ทำอะไร niyang อะมึงทำไป sabihin เถอะ yun ng kaya Yung may- niyang sabihin yun, eh, pero sa nangyari nga kanina sa part number 3 hindi pa niya nasasabi yung pinaka-sense nung lahat ng mga sinabi niya, 'di ba? Tuloy ลอง tayo. เคลียร์ให้มึงเองเฮ้ยถ้ามึงโอเคอ่ะก็ไปนอนแล้วไป ไปนอนก่อนเลย แน่ใจนะ กูตามไป รีบพามา thank you เว้ยไม่นอนเหรอ เป็นไรเปล่า อ่าน อนไม่หลับเหรอ ภูมิกูกำลังพยายามจัดการกับความรู้สึกตัวเองอยู่อ่ะอย่าเพิ่งคุยกับกูเลย Again, he is trying to sort those feelings out, 'di ba? Mahirap i-sort out 'yan ng biglaan, eh, 'di ba?เป็นไรอ่ะกูทำอะไรมึงโกรธปะเนี่ย ก
ทำอะไรวะ กล่อมมึงไง ทำเหมันกูเป็นเด็กไปได้ ทำอะไรอ่ะ อยากกล่อมกูไม่ใช่เหรอ ถ้าอยากให้กูรับก็ให้กูกอดแบบนี้แหละ อยู่นิ่งๆเลย Nagiging affectionate na tuloy siya. Correct me kung yun yung term ha. Tama ya. ก็หัวมึงหอมอะ โอ้ ขอล Mm. องอีกข้างสิ Wow. Ayun lang. Pinipigilan pa ไม่ niya โอกาสชิบหายเลยมึง ไปนอนได้ละ ขอบคุณในคิสก่อนสินะนะครับ เจ้าเสน่ห์ไปนอนได้แล้วป่ะ Eddie happy. Everybody happy. Happy New Year. Ay. ขอบคุณนะ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ทุกเวลาถึงแม้จะนานสักแค่ไหนเราจะมีกันและกันไม่เปลี่ยนไปคอยคำสัญญาทุกอย่างจะยังเหมือน Grabe sila. Yung wait lang, check nga natin yung yung ibang area dito. Yung isa ay yung isa may nagwawalang tulog. Sino kaya yun? Paniguradong si Pan na naman yun. Ano? Oo, ito tayo tuloy tayo. Oh, di masaya ang tulog niya, di ba? Sana all may kayakap sa pagtulog, di ba? Tayo kasi ang kayakap lang natin unan eh. Yun ang hirap sa atin. ชอบเต้ยเหรอ แล้วกูชอบเต้ยทำไม มึงก็รู้ว่าเต้ยชอบกู กูว่าถ้ามึงไม่ได้ชอบมันจริงๆอ่ะ อย่ายุ่งเลยดีกว่า กูขอ ขออะไรวะ ขอไอ้เต้ยคืน หรือขอความรักของมึงคืนวะ คนที่จะทำให้กูตกหลุมรักได้อีกครั้งอ่ะ ต้องเป็นมึง พี่คิวชอบเต้ยจริงๆเหรอ กูไม่จูบคนนี้ไม่ชอบหรอกนะ ขอให้ได้คนดิ Oo. มึงเป็นไรอ่ะ มึงบอกมึงตรงๆได้นะ มึงสนิทกันมากเลยอ่ะ สนิทแหละ กูไม่ชอบที่มึงกับไอ้คืน หมายความว่าไงอ่ะ กูว่ากูจะยกเลิกข้อตกลงกับมึงดีกว่า ไม่ได้ หรือว่า มึงชอบกูอะ Wow! Wow! Oh my gosh! Exciting part! EP10! Ano tuwang-tuwa? Pero sa bagay kasi alam nyo, ang pinaglalaban niya rito talaga feelings niya. Diba? He needs to fight for his personal feelings kasi yun yung makaka-apekto sa buong sa magiging kalalagayan ng storya nilang dalawa eh. 'Di ba? At sa pagkagusto, syempre doon din magkakaproblema sa pagkagusto ni Cluen, 'di ba?
Kasi siyempre si Cluen, na sabihin man natin na si Cluen na love at first sight yan kaya yan sumunod talaga sa camp, 'di ba? Even though it started with stalking, pero alam niyo ang one of the highlights ng episode na ito ay kung paano nga ba sila nagsimulang magkakilala talaga dito, 'di ba, ni Tan at saka ni Fang, 'di ba? So gano'n talaga ang galing lang yung kanilang simula. 'Di ba? At exciting yung next episode as I said, nakaka-excite yung next episode kasi, um, ito na yung partidang aminan ni Q, ni Towie, at saka siyempre ni ano pangalan niya nito? Ni Pim at saka ni Fum. Yan yung marami pa nating aabangan all throughout the long run. Kaya nako, marami pa tayong mga dapat tutukan dito sa next episode na ito. Oo, episode number 10 is waving and it is not just shaking, 'di ba? Mm. Yun nga lang, syempre si Matt nabasa kaagad kung ano nga ba ang alam mo yun, napakadaling basahin ni 'di ba yun yung sinasabi 'di ba? Napakadaling basahin ni Q. Pag selos-selos talaga, 'di ba? Napakaseloso 'di ba? So hindi naman natin masisisi kung patuloy pa ba niya kung patuloy pa niyang tinatago yung kanyang nararamdaman towards Towie. Pero again, ang dami nating aabangan all throughout the long run dito sa next episode ng series na ito. Kaya guys, nako, yun yung lagi ko sinasabi sa inyo, 'di ba? Na to love and to be loved talaga. Dahil dito sa Anas Channel, hangad natin ang tamang pagmamahal para sa isa't isa at dapat ang love for all. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary. This is my own opinion and this is my own reaction kahit nawawala pang takip ng ballpen ito. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong. Choose to love and to be loved. And love for all. Maraming salamat po. At kayo po'y patuloy na nakatutok. Ito pong Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat. Have a great day and stay safe. And bye!